เมื่อก่อนเนี่ยความพิเศษของออนไลน์เนี่ยคือ advertising ราคาถูกมากความโชคดีของผมคือผมเข้าตลาดออนไลน์เร็วนะคือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าสมัยผมเรียนแล้วกันประมาณ10กว่าปีที่แล้วเนาะไม่มีคำว่าออนไลน์มาร์เก็ตติ้งไม่มีคำว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กมีแต่ advertising above the line below the line พวกเนี้ยคือโฆษณาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ธุรกิจเล็กๆมันไม่สามารถเอื้อมถึงเลยเพราะราคามันสูงมากสำหรับเมื่อก่อนคือกว่าจะยิงออกไปแต่ละอันเนี่ยแค่ค่าทำสื่อก็โหดแล้วใช่ พอไปค่าแต่ละวินาทีแต่ละบาทที่กระจายออกไปเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ advertising ไม่ค่อยเหมาะกับธุรกิจเล็กๆเนี่ยเพราะว่ากลุ่ม target audience เราควบคุมไม่ได้แล้วก็ถ้าเป็น Facebook เนี่ยเราสามารถสโคปได้เลยว่าเราอยากให้คนอายุเท่าไหร่อยากได้กลุ่มไหนผู้ชายผู้หญิงกลุ่มไหนแล้วก็อยากให้เขามีพฤติกรรมแบบไหนเนี่ยถึงจะมาเห็นโฆษณาเราเพราะฉะนั้นทุกเม็ดทุกบาทที่เสียไปวัดผลได้แล้วก็มันตีกลับมาเป็นเงินได้แบบวัดได้ชัวร์เพราะฉะนั้น Facebook ก็คือต้องใช้โฆษณาแฟนเพจเนี่ยอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็เนื่องจากเราเข้าตลาดเร็วมันเลยถูกเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหถ้าเริ่มตอนแรกๆมาเมื่อก่อนนี้โอ้คือทำก่อนได้เปรียบถูกกว่านี้เป็น100 เท่าครับคือถ้าจะมองว่าแค่คนขายเนี่ยก็น้อยกว่าเนาะคนทำโฆษณายิ่งน้อยกว่าเพราะว่า Facebook เมื่อก่อนไม่มีการจำกัด reach แบบนี้นะครับคือคุณปล่อยอะไรมาเนี่ยแฟนเพจเห็นแต่เดี๋ยวนี้มันถูกจำกัดใช่ไหมคะใช่ครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไม่เห็นของคุณต่อให้คุณขายสินค้าเทวดาขนาดไหนราคาดีแค่ไหนเนี่ยเขาไม่เห็นคุณจบละนะเพราะฉะนั้นตอนนั้นน่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่เสียต้นทุนเยอะแล้วก็เราได้ลูกค้ามาเป็นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะเป็นถุงเป็นถังแล้วสิ่งที่มันเห็นเป็นภาพที่ชัดเจนอย่างตัวจำนวนแฟนเพจเนี่ยมันเป็นเครื่องที่ทำให้คนอื่นเขามาดูเพจเราแล้วก็โอ้แฟนเพจเยอะจังเลยก็กดไลค์ก็ซื้อเขาจะมั่นใจด้วยมันคือความน่าเชื่อถือด้วยเนาะใช่ตัวนี้ก็เป็น IMC อย่างหนึ่งนะครับมันเป็นเครื่องมือที่เราไม่ได้สร้างอย่างแฟนเพจที่เขาเข้ามารีวิวอย่างเงี้ยเขาซื้อสินค้าไปแล้วเขามาบอกต่อพวกนี้ก็เหมือนกับเป็นการประชาสัมพันธ์ด้วยหรือว่าพี่โตเป็นแอดมินคนเดียวมีคนช่วยไหมคะคือความเป็นแอดมินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะเพราะว่าแอดมินเนี่ยจะได้แนะนำอีกหลายๆคนที่แบบอาจจะเป็นแอดมินในอนาคตมันต้องอยู่หน้าจอประจำเนาะต้องนั่งคอยตอบลูกค้าเรื่องความบริการที่ดีเนี่ยหรือว่าข้อมูลข่าวสารที่ให้กับลูกค้าเนี่ยมันคือตัวที่บอกภาพลักษณ์ขององค์กรเลยคุณรู้สินค้าดีแค่ไหนคุณมีความไวในการตอบสนองเขาขนาดไหนเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Facebook มันประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ในการขายของนะครับเพราะว่าลูกค้าชอบซื้อขายกับคนลูกค้าบางคนไม่ชอบไปซื้อ Marketplace เพราะว่าเฮ้ยมันไม่ได้คุยกับคนใช่ใช่ใช่แต่ว่าอันเนี้ยเขาพิมพ์เข้าไปปุ๊บเห็นละแอดมินอ่านแล้วมีคนอ่านแอดมินอ่านแล้วแอดมินตอบแล้วแล้วก็ถามอะไรไปได้หมดเขาได้คำตอบเพราะฉะนั้นตัว personal selling เนี่ยของเครื่องมือหนึ่งของ AMC เนี่ยนะครับเป็นตัวที่บอกลูกค้าแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าทำหน้าที่การขายปิดจ็อบจบนะการสื่อสารวิธีการพูดภาษาที่ใช้พวกนี้ลูกค้ารับรู้หมดเลยครับการใช้คำพูดแบบคุณมันจะบอกไปถึงไลฟ์สไตล์ของคนขายด้วยแล้วถ้าคนขายที่เก่งเนี่ยเขาจะมองลูกค้าจากคำพูดแล้วก็จะรู้เลยว่าลูกค้าคนนี้ชอบแบบนี้หรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเพนเนาะเราจะคลิกเข้าไปดูลูกค้าก่อนก็ได้ใช่ใช่อันนี้เห็นด้วยอันนี้คือเราเข้าไปดูลูกค้าก่อนเลยลูกค้าชอบอะไรลูกค้าแนวไหนลูกค้ามามูดแอนโทนนี้นะสุดยอดแอดมินจริงอันนี้คืออาจจะเป็นทริคเล็กๆที่พนักงานขายควรจะต้องมีแล้วก็พวกนี้ประสบการณ์ล้วนๆแล้วถ้าคนที่เขามีไหวพริบเนี่ยเขาปิดการขายได้แล้วมันก็เร็วแล้วมันเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากสำหรับ IMC แล้วก็สำหรับตัวการขายออนไลน์ผ่าน Facebook เนี่ยเนาะส่วนเรื่องอีเวนต์หรืออะไรพวกนี้เนื่องจากเราอยู่ต่างจังหวัดเนาะมันก็อาจจะยากนิดนึงครับ
หนูคนหนึ่งที่เป็นลูกค้าออนไลน์ผ่าน Facebook แล้วก็ต้องการแอดมินที่ตอบรวดเร็วแล้วอยากจะได้คำตอบ เราต้องการคำตอบ เราอยากจะรู้อันเนี้ยแค่เนี้ยนิดนึงเอาเพนพอยต์จากตัวเองเพราะว่าเวลาเราซื้อของออนไลน์บางอย่างที่เราอ่านใน description เนี่ยมันไม่มีนี่ใช่เราอยากรู้อะแต่ว่ามันไม่มีเราก็ต้องถามแล้วถ้าถามไปแอดมินครึ่งวันมาตอบ1คำถามใช่แล้วพอเราจะโต้ตอบเป็นคำถามผ่านไปอีกครึ่งวันแล้วก็มาตอบอีก1คำถามโอ้ผมไม่ซื้อเคยเจอแบบนี้ค่ะไม่ซื้อเหมือนกันเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเพราะฉะนั้นคือแอดมินผมเนี่ยภายใน5นาทีคุณต้องตอบละอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าจะให้ลูกค้ารอก็ต้องบอกว่าลูกค้ารอสักครู่นะอะไรเงี้ยแล้วก็การสื่อสารมันจะต้องสั้นกระชับได้ใจความเรื่อง wording การใช้เพราะว่า Facebook เนี่ยนอกจากมันจะเป็นการสื่อสารแบบ message box เนาะ inbox อะไรที่เขาเรียกกันเนาะมันจะมีเรื่องของการฟีดข่าวด้วยพวกฟีดข่าวเนี่ยเราจะฟีดทิ้งไว้บนกระดานแล้วก็พอลูกค้ามาอ่านเขาก็จะรับแบรนด์เมสเสจหรือว่ารับอะไรก็ตามที่เราจะส่งสารให้ลูกค้าเนี่ยเขาก็จะรับผ่านพวกนี้เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่ต้องผ่านกระบวนการคิดมาก่อนไม่ใช่ว่าวันนี้อยากเปลี่ยนโลโก้ร้านเป็นสีแดงวันนี้ฝนตกอยากเปลี่ยนเป็นสีฟ้าไม่ใช่ครับทุกอย่างต้องคิดก่อนต้องผ่านการวางแผนมาแล้วใช่แล้วก็การสื่อสารเนี่ยด้วย IMC เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือมันต้องเป็นภาพเดียวเสียงเดียวหรือว่าที่เขาเรียกว่า one look one voice นะครับคือคุณไม่สามารถพูดไปเป็นอย่างอื่นได้ว่าคุณเป็น expert อย่างของผมเนี่ยผมมี3เพจเนาะก็อีก2เพจเนี่ยจะเป็นขายเป็นแว่นเหมือนกันทั้ง3เพจนี้เป็นแว่นเพจที่2เนี่ยจะเป็นเพจชื่อ Light Pro Sunglasses คือเป็นแว่นกีฬาเฉพาะแว่นกีฬาเลยเฉพาะเลยก็คือภาพลักษณ์มันก็จะเป็นสปอร์ตตี้หน่อยจะเป็นกีฬาจะเป็นลุยๆจะเป็นแบบตัวฟอนต์ก็จะเอียงๆให้เน้นดูความสปอร์ตนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะมาแนวแบบอินดี้นิดๆชิลๆสายแบบท่องเที่ยวแล้วก็จะเป็นแว่นแบบธีมธรรมชาติธีมไม้เพราะฉะนั้นการที่เรามี3เพจเนี่ยข้อดีของมันคือเราโฟกัสลูกค้าได้เลยนอกจากโฟกัสลูกค้าเสร็จเราก็ต้องเตรียมโปรดักต์ที่เราจะลอนช์ออกไปแต่ละเพจเนี่ยว่าเอาลูกค้าอย่างตัวไลฟ์โปรเนี่ยชอบสปอร์ตแต่เราจะไปเอาแว่นแนวไลฟ์สไตล์มาวางเนี่ยไม่มีคนกดไลค์หรอกครับเพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีลูกค้าแบบนี้เพราะฉะนั้นการสื่อสารที่มันตรงประเด็นการสื่อสารที่มันตรงกลุ่มแล้วเป็นภาพลักษณ์ที่ชัดเจนเนี่ยมันสำคัญมากไม่งั้นคุณก็จะไม่มีฟีดแบ็กที่ดีไม่มีภาพลักษณ์ที่ดีแอบถามนิดนึงเพจที่เปิดมานานที่สุดตอนนี้ลูกเพจเท่าไหร่ละคะน่าจะ 200,000 ปลาย200,000 เปิดมานานจริงๆด้วยค่ะนี่แล้วก็สร้างฐานลูกค้าได้เยอะเลยทีเดียวค่ะพี่ตู่คือจริงๆก็แอบเสียดายนะถ้ารู้อะไรไม่สู้รู้งี้เนาะคือผมยิงแอดเดือนละหมื่นตั้งแต่นู้นเลยใช่ตั้งแต่ Facebook เริ่มทำแล้วเพราะว่าตอนนั้นมันถูกมากๆจริงๆแล้วถ้าทำอย่างนั้นป่านนี้คงมีเป็นล้านนะทุกวันนี้ทำไม่ได้ครับไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอีกหน่อยก็ค่อยๆเริ่มไปเรื่อยๆค่ะอีกอย่างหนึ่งค่ะสำหรับการสื่อสารการตลาดแบบครบวงจรพี่โตเอามาเชื่อมโยงกับกลยุทธ์ของพี่โตการทำธุรกิจของพี่โตยังไงบ้างเมื่อกี้อาจจะพูดถึงเรื่องกลยุทธ์ไปบ้างแล้วเนาะเรื่องการใช้เนี่ยถ้าพูดถึงการเอา IMC มาใช้มันต้องใช้อยู่แล้วมันต้องใช้เยอะด้วยเพราะว่าทุกๆวันนะอย่างที่บอกพนักงานขายข้อความที่ฟีดทุกวันแล้วก็การตอบลูกค้าทุกวันเนี่ยมันคือ IMC ทั้งนั้นเลยแต่ว่าอย่างของผมเนี่ยคีย์พอยท์ที่ผมจะใช้เนี่ยผมจะใช้แบบ short and simple การสื่อสารเนี่ยเนื่องจากมันเป็นออนไลน์แล้วเท่าที่เรารู้กันอยู่ว่าคนไทยอ่านหนังสือน้อยเพราะฉะนั้นคุณให้เขาอ่านได้แค่อาจจะ5หรือ10ข้อความเพราะฉะนั้นคุณต้องช็อตสั้นแล้วก็กระชับได้ใจความแล้วต้องเข้าใจง่ายด้วยไม่ใช่ว่าคุณไปเอาภาษาอะไรก็ไม่รู้แล้วลูกค้าไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นการสื่อสารไม่ effective เรื่องนี้ก็เป็นกลยุทธ์ที่มันใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ตลอดมานะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังๆอย่างพวก Apple หรือว่าแบรนด์ที่เขาเป็นสไตล์แบบมินิมอลเนี่ย
ทำไมคนถึงชอบทั้งที่ปริ้นแอดเขาใช้ข้อความ เรียบ อาจจะ เรียบ แค่ ง่ายๆ ถู ข้อก ควา ต้ ม อง สั้นๆ ครั ใช่ บ ไหมคะ